ผมว่ารอบนี้เล่นดีมากๆเราเดทูครับผมมาลงมาเชียร์ที่คุณนะ50K เกือบ2 ล้านบาทที่แรกเมื่อกี้ขึ้นไปเกือบ400,000ละเกือบแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการ 50K ครับที่แรกแพลนอาจจะ 50-50 สำหรับรายการนี้แต่เนื่องด้วยต้นอีเวนต์เราไม่ได้รีบายเยอะขนาดนั้นเราเล่นบายเดียวกับทุกอันเลยนะครับก็เลยสามารถเล่นรายการนี้ได้แบบโฟล์งั้นก็ไปลงรายการนี้กันครับเหลือรายการนี้แล้วก็เมนอีเวนต์เหลือแค่2 อันสุดท้ายแล้วเราต้องทำสกอร์ให้ได้ 50K เกือบ2 ล้านบาทเกือบเมื่อเช้าตื่นมาเป็นไมเกรนด้วยดีหายแล้ว89ไปลุยสวัสดีครับเราก็เริ่มต้นด้วยไพ่4-2 ซูเต็ดนะครับอยู่ที่ตำแหน่งบิ๊กบลายนะคือถ้าตำแหน่งอื่นไพ่นี้เล่นไม่ได้นะครับแต่ตำแหน่งบิ๊กบลายเนี่ยเราจะเล่นทุกไพ่ที่สีเดียวกันหรือเรียกว่าซูเต็ดนั่นเองหรือไพ่ที่มันต่อสเตตกันบางทีเราก็เล่นนะครับและยิ่งไพ่นี้ต่อสเตตกันได้แล้วก็ติดฝัดได้เราจะเล่นไพ่นี้อย่างแน่นอนไม่ใช่เล่นทุกครั้งนะครับเล่นเฉพาะซิงเกิลเรสพอตหรือว่าแค่มีคนเรสมาเราคอได้แต่ถ้ามีคนเรสทรีเบสเราเพียงทิ้งง่ายนะครับสำหรับไพ่4-2โอเคเราก็นี่ครับเจอไมเคิลซอยซ่านะครับก็แค่คอไปลุ้นเฉยๆนะครับว่าจะติดอะไรไหมดูนี่ครับฟลอปเปิดมาเป็น70แจ็คนะครับผมมีแฟลชดรอนะครับนี่ถ้าสมมติเราไพ่ซุดไปเล่นก็จะมีโอกาสได้ลุ้นสีนะครับหรือเรียกว่าแฟลชดรอนั่นเองนะครับผมเช็คก่อนนะครับคือในใจกะเช็คเรสเราเช็คเรสเพื่อให้ไพ่ที่ดีกว่าเราหมอบนะครับคือถ้าสมมติเขาถือเอควีนโดนเช็คเรสอย่างเงี้ยก็เหนื่อยคอลุ้นแค่กัดช็อตหรือเขาถือไอ้คิงเนี่ยเจอเราเช็คเรสเนี่ยครับเขาคอลุ้นแค่ตรงกลางใบเดียวอ่ะเรียกว่ากัดช็อตไมเคิลซอซ่าเช็คครับคาดว่าเขาน่าจะมี A high นะเช็คบอลนี้แล้วเทิร์นเป็น10นะครับจุดนี้คือถ้าเราสมมุติเราเช็คฟลอปเรามี10ได้เรามี7ได้หรือแม้แต่แจ็คเองเราก็เช็คฟลอปให้เขาเล่นนะครับคือจุดนี้เรามีหลายไพ่มากๆ98แล้วก็เช็คฟลอปคือเกือบทุกการ์ดอ่ะเพราะว่าเราค่อนข้างดีฟแต็กนะครับเราส่วนมากบิ๊กบายเราจะเช็คให้เขาเล่นก่อนแล้วก็จุดนี้นะครับผมคิดละผมเลือกที่จะเบสต่อนะครับด้วยราคาพอร์ตเลยนะคือผมอยากให้เขาหมอบแบบหลายๆไพ่ที่อย่าง A high หลาย A high ที่เข้ามานะครับหรือแบบถ้าเขามีแบบคู่8หรือคู่6หรือต่ำกว่านั้นผมอยากให้เขาหมอบนะครับที่เขาเช็คฟอร์มมาก็แล้วเรายังมีลุ้น flush draw นะคือถ้าติดสีมาเราก็ยังเป็นไพ่ที่ใหญ่พอสมควรนะครับที่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะเราก็เลยเลือกเบสไปก่อนเลยนะครับจุดนี้แต่เราจะบาลานซ์ด้วยการที่เรามีแบบมีสเตทแล้วก็เบสเรามี10ใบเดียวแล้วก็เบสราคานี้นะครับแล้วมาดูเทิร์นนะครับเทิร์นเป็นแจ็คนะครับหัวใจต้องบอกว่าบอร์ดมีแจ็คใบเดียวหรือ10ใบเดียวเป็นฟูลเฮาส์นะครับแล้วก็แต่ผมติดฟลัชต้องบอกว่าฟลัชในบอร์ดเนี่ยเล็กมากๆนะกลายเป็นว่าตอนนี้เราติดฟลัชแต่ว่าฟลัชไม่ได้มีผลแล้วนะครับชนะแค่A high อย่างเดียวถ้ามีแพ้เข้ามาแบบแพ้10หรือแพ้แจ็คนี่คือติด full house เลยก็แน่นอนนะครับจุดนี้เราคิดอะไรมากไม่ได้ก็จะเบสก็โดนเรสมาเหนื่อยนะครับก็แค่เช็คครับซอยซ่า snap เช็คด้วย A high ชัวร์คิดว่าซอยซ่ามี A high ชัวร์เลยเพราะแบบพอเช็คพอร์ตด้วยไงก็เลยเทคพอร์ตนี้ไปครับตอนนี้ถือว่าเริ่มสวยก็ได้กินพอร์ตมาบ้างแฮนด์นี้เป็นแฮนด์สำคัญของผมนะครับเจอเฮนริกแฮกเลนนะครับต้องบอกว่าเฮนริกเป็นคนที่เก่งมากนะครับเฮนริกโอเพนเรสนะครับเรามีแบบ80บิ๊กไลน์ได้ครับค่อนข้างดีพอสมควรก็แน่นอนครับคู่9ที่ตำแหน่งบัตเทิลนะครับคอได้ฟรีเบสได้แล้วแต่จะเล่นเลยนะครับนี่ผมคิดสักพักนะครับเจอเฮนริกเราเป็นสายดุอยู่แล้วนะครับเราก็ต้อง3 bet ใส่เฮนริกนะครับยัดไปเลยนะครับเราไม่อยากให้ฟีโดโฮหรือบิ๊กไลน์เข้ามาเล่นนะครับถ้าเราคอเสียเขาเข้ามาเล่นแน่
ฟลอปเปิดมาดูครับจุดนี้ฟลอปเปิดมามี5 9 7นะครับเราติดท็อปเซตบอร์ดมี flush draw จุดนี้ Henrik snap check นะครับคือจริงๆเขาต้องเช็คหลายไพ่อยู่แล้วเพราะว่าให้เกียรติคนฟรีเบทนะครับคือเราฟรีเบทเรามี uncap ไงเรามีตั้งแต่คู่ A เป็นต้นไปยังไงเขาเช็คอยู่แล้วครับจุดนี้คือผมอยากให้เขาเล่นต่อด้วยไพ่แบบกากๆนะครับหรือแบบ10แจ็คหรือแม้แต่อะไรที่มีแก๊กช็อตมีอะไรเงี้ยผมอยากให้เขาเล่นต่อผมเลยเบทเบาๆนะครับคือเราไม่ค่อยกลัวอะไรอะฝัดรอผิดตัวสมมติเป็น5โพดำมาอย่างเงี้ยเราก็ยังเป็นฟูลเฮาส์นะครับเราเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่คือเราน่าจะนำ 70% นะครับตอนนี้คือถ้าเขามีฝัดดอนะหรือถ้าเขามียิ่งโอเวอร์แพร์นี่คือเรานำไกลเลยอะตามแผนครับเทนวิดคอครับแล้วเทิร์นเปิดมาเป็น A Diamond นะครับตอนนี้มีฝัดดอนะครับในบอร์ดฝัดดอ2สีเลยแล้วยิ่งเป็น A ยิ่งดีนะครับเพราะเฮนวิดเขาสามารถคอด้วยแบบ A 10โพดำเข้ามา A แจ็คโพดำเข้ามาแล้วเป็นท็อปแพร์ฝัดดอซึ่งใหญ่มากๆนะครับเฮนวิดมีหลายไพ่ที่แบบเป็น A5 ที่แบบคอฟลอปเข้ามาทีนึงแล้วก็ติด2แพร์นั่นนะครับ A นี่ถือว่าเป็นตัวดีสำหรับผมเลยนะคือเป็นตัวดีที่ทำให้เฮนวิดเล่นต่อได้เยอะเลยอ่ะนี่ครับผมก็เลยยัดใหญ่เลยนะ 65,000 ใน 76,000 เหตุผลเพราะว่าเฮนวิกมีโอกาสแบบ A5 โพดำด้วยซ้ำนะหรือจะเป็นแบบคู่5คู่7 A แจ็คโพดำ A10 โพดำ A8 โพดำหรือแม้แต่ A6 โพดำเฮนวิกก็อาจจะคอ3เบทเข้ามาเล่นได้นะครับซึ่งแบบ A6 ธรรมดาจะไม่คอเพราะไม่มีโพซิชันใช่ไหมแต่ว่าเฮนวิกเก่งกว่าผมเยอะเขาอาจจะแบบคอด้วยไพ่ที่เรนจ์กว้างขึ้นนิดนึงเพราะคิดว่าเล่นบอร์ดชนะผมอะไรเงี้ยซึ่งเฮนวิกมีหลายไพ่ที่ต้องเล่นต่อเลยนะผมก็เลยต้องเลือกเบทใหญ่เพื่อให้เขาไปต่อนะครับเฮนวิกไปต่อกับผมด้วยการ all in นะครับคือผมแพ้แค่คู่ A ตอนนี้นะครับก็แน่นอนนะแพ้แค่คู่ A ก็ซัดนะครับ snap call เขาเปิดคู่5มาเหลือ1 out ครับเฮนวิกเหลือ1 out เหลือ5วิเวอร์ไม่5ครับวิเวอร์เป็น A ก็ติดฟูลเฮาส์เจอฟูลเฮาส์นะครับแค่นี้เป็นคูลเลอร์นะเฮนริกก็เหมาะไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะผมมี A King A Queen เนี่ยเขาก็เหมาะไม่ได้ต่อมาด้วยแฮนด์นี้ครับเจอไมเคิลวัสันที่ตำแหน่ง UTG นะครับบอกก่อนว่าเป็นโต๊ะ7คนนะครับแล้วทุกคนมีชิปแบบ6 70 Big Line Up นะครับผมมี100 กว่า Big Line คือเอา Big Line หารด้วย Stack เราจะได้จำนวน Big Line นะครับผมหารออกมาแล้ว100 กว่าคือไมเคิลวัสันมี 250,000 นะครับคือหารแล้วไมเคิลวัสันมีแบบ80 Big Line Up อะครับคือเราคู่4ไปติดเซตคือถ้ากินเต็มอะกินทั้งสแต็กเลยเราก็คุ้มไงเราเลยต้องเล่นคู่4ตรงนี้นะครับแล้วบอร์ดเปิดมาเป็น 12-6 ครับผมมีคู่4นะสวายเช็คดูที่ไมเคิลวัสันเช็คนะครับจุดนี้แน่นอนครับคือเช็ควิกอย่างนี้หมายความว่าเขาอาจจะมี A high ที่ไปต่อลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่แบบ King Jack King Queen ที่ Open Race ตำแหน่งนั้นนะครับเราเริ่มชิงเบทก่อนด้วยคู่เล็กเพื่อที่จะ protect นะครับไม่ให้เขา lead turn ครับก็เลยชิงเบทก่อนที่ flop และด้วยมี position ด้วยในเรนผมอาจจะมี10 Jack 10 Queen suited 10 King of suit อะไรเงี้ยก็ยังโผล่มาบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ represent 10ด้วยนะครับแล้วก็บล็อกด้วย2เหตุผลเทิร์นเป็น3หัวใจครับตรงนี้เรามีเอาเพิ่มนะครับคือถ้าเราตามอยู่เรามีทั้ง4ทั้ง5และมีเศษดอมีแล้วก็มีโอกาสติดเซตนะครับเขาเช็คมาจุดนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะเช็คนะแต่ผมเลือกที่จะแน่นอนว่าผมเบทอยู่แล้วจุดนี้ผมบอกก่อนเลยเราเบทเพื่อที่จะบล็อกเขานะครับคอนเซ็ปต์คือเราเบทเพื่อจะบล็อกให้เขาไม่เบทใส่เราที่ริเวอร์ไม่ว่าจะตกฟลัดเขาก็เบสใส่เราไม่ได้หรือตกตัวอื่นเขาก็เบสใส่เราไม่ได้ถ้าสมมุติเราแบบมีฝัดดอตรงนี้สมมุติผมมีควีนแจ็คหัวใจใช่ปะผมก็จะเบสตรงนี้อยู่ดีเพื่ออะไรเพราะว่าเพื่อจะแน่นอนครับเราอยากให้เขาโฟใช่ปะเขาเลยไม่ติดอะไรเราก็ต้องบาลานซ์นะผมเบสคู่4บล็อกไปคอนเซ็ปต์คือบล็อกให้วีเวอร์เขาไม่เบสใส่เราครับวีเวอร์เป็น2นะครับตรงนี้คืออย่าลืมว่าเราอะเบสตรงนี้เรามีคู่6ด้วยนะเรามีแบบ10ซัมติงด้วยนะที่เขาอาจจะเบสใส่เรายากถ้าเราเบสที่เทิร์นนะครับแล้วที่ทำผมเบสไม่ได้เยอะผมเบสบล็อกแบบไซส์เบาๆเพื่อที่วีเวอร์ผมจะได้ดูไพ่ฟรีครับแล้วก็เขาจะเช็คให้เราที่วีเวอร์แบบนี้แหละส่วนมากคือแต่คิดดูดิถ้าเราเช็คเทิร์นเขาอาจจะดองวีเวอร์ใส่เราแล้วเราก็คอเหนื่อยเพราะฉะนั้นนี่ครับก็เช็คครับเราก็กินแทนนี้ไปครับ value คู่ A King ด้วยคู่4ก็เบรกนี้ทำได้ดีครับต้องบอกว่าเลเวลที่ผ่านมาก็ยังดีเหมือนเคยสตาร์ทดี
ราะว่ามีแฮนด์ดวงดีด้วยที่ติดเซตแล้วก็ที่เหลือก็แบบแวร์ยูเขากินเต็มแบบคู่4อะไรเงี้ยครับก็คือแบบแวร์ยูได้เยอะหลายแฮนด์เลยแล้วก็เล่นหมอบไอคิงได้ค่อนข้างดีผมว่ารอบนี้เล่นดีมากๆสำหรับ 50K อันนี้โอเคมาดูแฮนด์นี้กันครับแฮนด์นี้ผมถือแจ็ค9 Suited นะครับจากตำแหน่ง MP หรือว่าตรงกลางนั่นเอง UTG นะครับหรือว่าคนแรกเปิด Open Race มา2 Big Blind ผมมี 99 Big Blind นะครับคนแรกที่ Open Race มาหรือเกมมาคนแรกอ่ะเขามี 500,000 กว่าหรือประมาณ100 กว่า Big Blind เลยตอนนี้ก็ค่อนข้างดีพอสมควรครับทำให้แจ็ค9เราสามารถ 3 bet ได้นะคอได้เหมือนกัน 3 bet ได้เหมือนกันเราเลือกที่จะ 3 bet ครับนี่ยัดไป1ก้อนเพื่อให้คนหลังๆเราเล่นต่อไม่ได้นะครับคือไม่งั้นคนหลังๆเราสามารถเอาไพ่แบบซูดๆมาเล่นต่อได้มีคนสมอลบายนะครับขอดูแตกผมนะครับเราก็เลือกที่จะหมอบนะคือผมว่าจุดนี้ถ้าผมแค่คอเฉยๆสมอลบายหรือแบบอาจจะมีหลายคนตามเข้ามาเล่นแน่นอนและฟลอปเปิดมาเป็น5 แจ็ค A ครับเป็นแพร์ฟลัชดอร์เขาเช็คมาคือต้องบอกตรงนี้เข้าเรียเราเลยแหละเราในเรนเราที่3 bet ใหญ่ขนาดนี้เราอาจจะมี A King A Queen A Jack Suited อะไรเงี้ยอาจจะมีหลายไพ่เลยแล้วประเด็นคือบอร์ดนี้ติดเราอีกนะเป็นแพร์ฟัดดอโคตรใหญ่ราคาไม่ต้องใหญ่มากคือราคาให้เขาเล่นต่อได้เลยเพราะไพ่เราใหญ่มากๆอยากให้เขาเล่นต่อกับเราอยู่แล้วนะครับผมก็ซีเวสไปเบาๆครับ 13,000 ใน 52,000 นะเขาก็เลือกที่จะโฟลเลยครับโฟลง่ายมาเราก็เทคพอร์ตครับต่อมาที่แฮนด์นี้ครับผมถือ48 Suited ในตำแหน่ง Big Blind นะครับผมถือไพ่ซูทคอนเน็กใน Big Blind คือไม่ต้องซูทไม่ต้องคอนเน็กนะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งผมก็สามารถเล่นต่อได้แหละเพราะ Big Blind เราสามารถดีเฟนต์ได้กว้างมากในทัวร์นาเมนต์นะครับเพื่อจะได้โปรเทค Big Blind เพราะตรงกลางมันมีอันเต้ที่เราลงไว้อยู่ไงเราต้องโปรเทคตรงนั้นเพื่อให้เราได้อันเต้คืนนะครับแต่คือต้องดูไพ่นิดนึงคือถ้าเป็นแบบ7-4 off suit ก็เหมาะบางครั้งอะไรเงี้ย7-4 Suited คือคอกับทุกครั้งนะครับคอซิงเกิลเรสพอร์ตนะที่ผมพูดว่าคอกับทุกครั้งนี่คือซิงเกิลเรสพอร์ตคือเหมือนกับมีคนเปิดเรสมาแล้วเราคอเล่นนะครับคือไม่ได้หมายถึงฟรีเบสพอร์ตหรือโฟร์เบสพอร์ตนะครับโอเคมาดูแฮนด์นี้กันดีกว่าเจอโปรคนนี้ครับโปรออนไลน์นะครับก็ผมคอนะครับที่บิ๊กบลายนะครับฟลอปเปิดมาเป็นควีน5 แจ็คฟลัชดอนะครับผมเช็คนะครับแล้วตัดภาพกลับไปที่นี่ครับเราไปดูแฮนด์นี้กันดีกว่ากลับไปที่โรมันครับโรมันเลือกที่จะเบสใส่นะครับ 12,000 แน่นอนครับเรามีกัตช็อตนะตรงนี้แล้วก็คอบิ๊กบายติดแล้วนะครับเผื่อเขามีควีนแจ็คไงถ้าติดกัตช็อต9นี่เราน่าจะกินได้ค่อนข้างเยอะนะครับคือถ้าสมมติเขาเบสแบบนี้ผมหมอบแล้วด้วยความที่เขาเบสสมอลมากนะครับเราต้องคอทีนึงแล้วเทิร์นแจ็คครับเรากิฟต์อัพจุดนี้นะครับคือถ้าสมมุติเราเช็คแล้วโดนเบสใส่เรากิฟต์อัพเลยตอนนี้จะดอยอิงเดสอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เช็คครับให้เขาเล่นแล้วครับเรายอมแพ้นี่เรามาดูแฮนด์นี้กันปรากฏว่าเขาเช็คนะครับจุดนี้ทำให้เขามีโอกาสมี A high สูงมากนะแปลว่าเขามีโอกาสมี A high นะครับเบสฟอร์บเช็คเทิร์นเบสฟอร์บเบาแล้วเช็คเทิร์นอย่างนี้เอา A high สูงมากครับและเรานะครับก็นี่มาดูแฮนด์นี้กันผมเลือกที่จะคิดสักพักนะครับเพราะว่าเขาเช็คเทิร์นด้วยบอร์ดเวทไงแบบรอได้แบบหลายอย่างเลยสเตทฟลัชแล้วเขาเช็คให้ผมจุดนี้คือผมคิดว่าเขามี A high ชัวร์ๆเราก็นั่งเลือกไซส์อยู่ครับจะเบสราคาไหนดีเพื่อทำให้ A high เขาหมอบนะนี่ครับผมเลือกราคาที่ 40,000 นะครับประมาณ 70% นะครับ60 กว่า 70% ให้เขาขอยากนิดนึงนะครับคือถ้าเบสใหญ่เนี่ยจะเหมือนอยากให้หมอบเกินเนี่ยผมต้องเบสแวร์ยูนะครับนี่โดนคอผมโชว์18ผมไม่มีอะไรนะเขาโชว์ A King นะคือโหดมากจับผมด้วย A High นะครับคืออยากที่รู้อยู่แล้วว่ามีทำไงให้เขาหมอบเลยแหละ
นนี้ผมถือ10 Jack Suited นะครับที่ Small Blind คือบลายไป10,000แล้วเรามี 420,000 นะครับคือปั้นสแต็กขึ้นมาได้จากที่โดนจับลาฟเมื่อกี้ก็มี40กว่าบิ๊กนะครับแล้วโพนาคอสนะครับมี15บิ๊กเป็น Small Big Blind ครับถือ10 Jack Suited 15บิ๊กคือเราคอเล่นนะครับ10 Jack Suited คือเราคอถ้าโพนาคอสบอลอิน15บิ๊กเราคออีกทีครับมันสตรองมากนะครับจุดนี้แล้วยังเล่นง่ายด้วยนะ10 Jack ที่เป็นต่อกันแล้วยังเป็นซูดอีกทำให้เราคอเป็นเรียกว่าคอเป็นแทร็ปได้เลยเพราะเขาอาจจะอินด้วยไพ่แปลกๆแบบแล้วเราก็คอด้วย10 Jack นะครับโอเคฟลอปเปิดมาเรามีแพรฟัดดอใหญ่มากจุดนี้เราเช็คให้เขาเล่นก่อนเลยเขาเช็คนะครับเทิร์นมาเป็น6ครับจุดนี้คือถ้าผมไม่เบสผมไม่ได้แวร์ยูอะไรแล้วนะคือแล้วเขาเช็คฟลอปบอร์ดที่มีดรออย่างนี้แปลว่าเขามีโอกาสมีควีนน้อยครับก็จุดนี้ผมเลยชิงเบสนะครับให้แจ็คคอแจ็คที่มีคิกเกอร์ต่ำกว่าแล้วก็4แล้วก็6คอนะครับหรือว่าฟลัดดอไดมอนด์คอนะครับจุดนี้ที่ผมรู้ว่าผมกู๊ดเพราะว่าถ้าเขามีแจ็คแล้วใหญ่กว่าผมอ่ะเขาเอาอินพีฟอปไปแหละเขามีควีนแจ็คคิงแจ็คหรือเอแจ็คเขาน่าจะเอาอินพีฟอปถูกไหมครับผมเลยคิดว่าผมกู๊ดละแล้วก็เช็คโชว์ดาวนะครับเปิดมาเป็นแจ็คกู๊ดจริงๆครับเหมือนเขาจะแบบพยายามเล็งๆอยู่ว่าคิกเกอร์เขากู๊ดหรือเปล่านอกคือผมว่าเขาอาจจะมีแจ็คหรือแบบ4หรือ6นะครับจุดนี้ก็เรียก value ไปได้ครับ Life is not fair. แฮนด์นี้ก็เป็นแฮนด์สุดท้ายครับของค่ำคืนนี้ก่อนจะไป Day 2 นะครับผมมีสแต็กอยู่ 420,000 นะครับบิ๊กไลน์ 12,000 แฮนด์นี้ก็ทุกคนนี่น่าจะอยากกลับไปพักผ่อนแล้วครับเป็นแฮนด์สุดท้ายของวันนี้คือเขาจะประกาศว่าเหลือกี่แฮนด์เพื่อจบ Day 1 นะครับและแฮนด์นี้เป็นแฮนด์สุดท้ายครับผมถือแจ็ค7 Suited ในตำแหน่ง Small Blind นะครับคือถ้า10แจ็คเราคอเป็นแจ็ค7 Suited หรือแจ็ค5 Suited เรา all in นะครับนี่จำฉากได้ใครจำได้ก็เล่นตามนี้ได้เลยแล้วเขาเซตเปิดมานะครับมี King Queen of เป็นฟลิปนะครับคือเหตุผลที่แจ็ค7 Suited ใช่ไหมเรา all in เนี่ยติด7ละพี่บอกเพราะว่าเราคอแล้วเขา all in 15 Big Blind เราคอไม่ได้แต่ถ้า all in ก่อนเขาจะหมอบหลายไพ่ที่ดีกว่าเรานี่ครับแล้วก็ติด7นะครับเป็นทริปไปแล้วก็มีสแต็ก600,000เข้า Day 2 นะจุดนี้ถือว่ามีสแต็กค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้เข้า Day 2 ครับ Anyone do this? นานแล้วครับที่ไม่ได้เข้า Day 2 ไททัน yes Hey. สักทีอันนี้ต้องได้ที่1 2 ล้านดอลแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับผมเต็นท์ใน Day 2 ตอนนี้ In the Money ที่ 31 นะครับ 80,000 กว่าดอลขั้นแรกผมว่าหวัง In the Money ก่อนเพราะเหลืออีกแบบคนไม่เยอะแล้ว8คนที่ 1 คือ 2 ล้านที่ 2 คือ1.3 ล้านที่ 3 คือ 900,000 ที่พูดมาคือดอลลาร์นะครับโอเคตอนนี้ก็น่าจะได้เลิกดีแล้วเขาประกาศตามแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะกันเดี๋ยวคือกลยุทธ์ในวันนี้ผมน่าจะยอมเสีย EVP FOP บางอันเพราะว่าจริงๆผมเล่นโพสต์ฟอปอ่อนกว่าบางคนใช่ปะผมก็เลยจะเลือกที่จะยอมเสีย EVP ฟอปเพื่อไม่ให้ไปเสีย EV โพสต์ฟอปเราจะหาสปอตที่เล่นง่ายๆคือสปอตที่เล่นยากๆเราก็จะแบบข้ามๆไปบ้างเหมือนเดิมตัดภาพมาที่บนโต๊ะฟีเจอร์เทเบิลนะครับตอนนี้ก็เหลือ54คนจาก190คนแล้วต้องบอกว่าเหลือ1ใน4หรือประมาณเกือบ 25% แล้วนะครับคูณนะครับถือ King Jack of Suit ลาย 20,000 นะครับเขามี 190,000 หรือประมาณเกือบ10 Big Blind 9 จุดกว่า Big Blind นะครับด้วย King Jack หรือว่าฝรั่ง2ใบครับเรามาดูคูณครับว่าจังหวะนี้คูณจะเล่นยังไงคูณเลือกที่จะนี่ครับรูดมาหมดแม็กครับ all in และผมถือ A8 Suited นะครับมี10กว่า Big Blind เช่นกันแต่ให้เราแบบ
ใหญ่มากครับตรงนี้คูณเขาจะเอาอินด้วยแบบ A5 ซูท A4 ซูทหรือแม้แต่แบบ King Jack King Queen ซูเต็ดหรือแม้แต่แบบ Pocket 6 Pocket 7อะไรเงี้ยครับ Pocket 9 ก็คือ all in ท่านี้หมดคือต้องบอกว่า A8 เรานำหลายไพ่นะครับจังหวะนี้ผมคิดอยู่นะว่าจะยังไงดีนะครับแต่ว่าเราไม่มีทางเลือกมากครับคือแค่ make sure เฉยๆครับก็ all in สวนไปอีกทีครับเดวิดยานมีคู่4ครับหมอบไปแล้วก็บิ๊กไบลน์นะครับคิมไรอันคิมมีแจ็ค9ซูเต็ดนะครับโอเคบล็อกแจ็คไปแล้ว1คนผมมี A ด้วยนำ 59% นี่ครับ A high คือบอร์ดแค่แบงค์เราก็ชนะแหละเรามาลุ้นบอร์ดกันครับก็เรานำหลายไพ่นะครับตรงนี้คือแล้วเราก็มี runner flush ได้ด้วยคือขอแค่ให้ไม่ตก king ตกแจ็คเราก็กินง่ายๆแล้วครับ flop เปิดมาเป็น6 7 3ก็คีนครับผมมานำ 73%คูณครับเรียกไดมอนด์มาเทิร์นเป็นแจ็คเลยเรียบร้อยนะครับผมกลับมาตามเลยครับเหลือ 7% ที่ River ครับ A เท่านั้น River มาเป็น4นะครับทำให้นี่ครับผมก็เสียสแต็กไปเกือบ10 Big Blind นะครับยังเหลืออีกหน่อยนึงครับผมยังพอดิ้นได้อีกประมาณ7 Big Blind นะครับนี่ครับวนมาสักพักผมก็ถือ A3 สุดเต็ดที่ตำแหน่ง bottom นะครับมีต้องบอกว่ามีชิปน้อยมากๆครับประมาณ 7-8 Big Blind ตรงนี้เราก็ต้องฟลัดนะครับ A3 สุดเต็ดแล้วเขาคอด้วย King 9นะผมก็นำ 61% ครับคือตก A มาปักเรานำไกลเลยบอร์ด King นะครับโอ้โหตรงนี้คือแต่ผมยังมีฝัดดอนะก็คือยังมีกลับมามี 43% นะครับจากที่นำเขาหัวใจมา King เบิ้ลมาเรียบร้อยครับ Full House ก็ปิดเกมผมเลยครับที่ King Turn Drawing Dead นะครับก็ตกรายการนี้ไปอีกแล้วครับด้วยการฟิปแพ้2ครั้งติดไปเลยก็ตกแล้วครับทำดีที่สุดละฟิปแพ้รัวๆเลยครับวันนี้เศร้าแต่ว่าจริงๆเราก็เล่นตามเรนเจอกันรายการต่อไปก็รายการ 50K ผมมาลงมาเชียร์พี่ปุณณัฐครับแล้วตอนนี้พี่ปุณณัฐก็ได้แชมป์เรียบร้อยนะครับที่สำคัญคือพี่ปุณณัฐจะได้ขึ้นป้ายจอด้วยเราก็ต้องหาแชมป์แรกกันต่อไปครับตอนนี้ไปแสดงความดีใจพี่ปุณณัฐกันดีกว่าสุดยอด50,000แล้วเขาแบ่ง 20,000 เป็นบัลตี้แบ่ง 35,000 เป็นอินเดอร์มันนี่ไปครับชูเอท28แวะมาได้เล่นเทอร์โบครับแต่ดีที่เรามาตั้งแต่เริ่มต้นนะทำให้ยังมีชิปเล่นอยู่นะครับ A5คือปกติ A5 ออฟผมไม่คอนะต้องบอกว่า5จุดนี้ผมไม่คอจริงๆแต่ด้วยนี่ครับมีคุณลุงนะครับเปิดมาแล้วผมมีตำแหน่งบัตเทิลนะครับทำให้แฮนด์นี้คือผมอาจจะหวังผลด้วยที่ผมมีโพซิชันนะครับแล้วไปเจอคนที่ผมคิดว่าผมมีโอกาสที่จะกินเขาเต็มได้ก็เลยเลือกที่จะคอเข้าไปนะครับฟลอปเป็น A King A ครับผมติดทริปจุดนี้ผมเลือกที่จะเบทนะครับน้อยมากๆนะ 6,000 ใน 26,000 ขอ value จัดๆนะครับมาดูที่พลคอฟที่อยู่บิ๊กไลน์ครับพลคอฟเลือกที่จะแค่คอนะครับคุณลุงคอมาเหมือนกันนะครับแล้วเทิร์นเป็น A
คอกันมา3คนขนาดนี้มีใครมี A จริง A ปลอมเนี่ยคือต้องมีคนมีม่วง A มาสักคนน่ะคือเพราะ A ใบหนึ่งอยู่ที่ผมคือถ้า A มี5ใบนี่คือแบบโลอ่ะบอกแค่นี้เราก็เป็นควอตที่เราเบสตลอดทางนะคือเราก็เล่นเป็นควอตที่เราเบสตลอดทางคือเราไม่เช็คแท็บอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเบสแต่เบสเบาคือเราเบสแบบให้ฟูลเฮาส์คอใครมีคิงก็มานี่ครับแล้วครับผมคาดหวังให้เขามีคิงกันทั้ง2คนนะเพราะว่าคอฟอบมาได้ทั้ง2คนมาดูกันนี่ครับ 44,000 ผมเบส 12,000 อ่ะคือเบสอย่างเบาอ่ะแล้วก็โดนพลคอฟคอที่บิ๊กไลน์นะครับมาดูคุณลุงบ้างครับหมอบนะครับคุณลุงหมอบนะคนนี้แล้วมาวิเวอร์เป็น3นะครับคือตอนเนี้ยมีคนมีฟูลเฮาส์แหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นว่าพลคอฟน่าจะมีคิงนะครับที่เป็นฟูลเฮาส์และผมเป็นควอตจุดนี้ผมมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยจะเล่นยังไงดีคือฮาร์ปพอตดีไหมให้คิงคอหรือถ้าสมมติพอตคิงก็น่าจะคออยู่หรือเปล่ามานั่งคิดนะครับว่าจะเบสท่าไหนดีหรือออลอินคิงจะคอไหมนาะคือตอนนี้ผมถามเขาแล้วมีชิปเท่าไหร่เลยกำลังเลือกไซเบสอยู่ครับคือผมว่าถ้าผมออลอินผมสตรองเกินคิงอาจจะแบบคอเหนื่อยเขาอาจจะแบบหมอบคิงแต่มันก็หมอบยากอยู่นะเป็นฟูลเฮาส์ใหญ่มากครับผมก็เลือกที่จะเบสแบบโอเวอร์พอตหน่อยๆนะครับให้เขาข้างหลังเหลือชิปไว้เล่นต่อหน่อยก็เพราะว่าถ้าสมมุติเรามีคิงเดียวเราอาจจะเบสท่านี้ได้เหมือนกันคือขอแวร์ยูจากแบบคู่ควีนคู่แจ็คอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเรามีคิงเดียวนะเราก็อาจจะเบสท่านี้ก็คู่ควีนคู่แจ็คคือแน่นอนว่าเขาต้องฟรีเบสพรีฟอปอยู่แล้วครับคือจุดเนี้ยยังไงก็คิดว่าช็อปเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยช็อปหรือเปล่าเนาะมีคิงเหมือนกันก็คิดนานอยู่นะครับเพราะผมเบสใหญ่มากคิดนานนะครับคิดนานคือคำถามว่าถ้าผมไม่มีแล้วผมจะบลัฟด้วยอะไรคือผมอาจจะบลัฟด้วย flash draw ที่ผมเบสฟอบแล้วก็พยายามเบสเทิร์นเวพิเซนต์นะครับแล้วก็เบสวีเวอร์อีกทีหนึ่งคือผมอาจจะมีแบบ10แจ็คหัวใจควีน10หัวใจหรือแบบอะไรที่เป็นหัวใจนะครับแล้วที่เบสมาแล้ววีเวอร์อยากให้เขาหมอบก็เลยเบสใหญ่นะครับนี่ครับจุดนี้ผมก็เลือกไซส์มาอย่างดีนะครับเพื่ออยากให้พลคอฟคอแล้วเรามาดูกันว่าสำเร็จไหมคือพลคอฟก็ใช้ทำแบงค์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำเร็จครับพลคอฟคอผมนี่ครับพลคอฟเพิ่งทิ้งเลยคือด้วยคิงอยู่แล้วคือการันตีคิงนะครับแล้วผมมีควอตก็กินไปแฮนด์นี้ก็อยู่ที่บิ๊กไลน์ครับถือควีน7ซูเต็ดบลาย 4K นะครับ 4,000 ผมมี 300,000 นะก็คือหลังจากกินพลคอฟมาก็ดีฟเลยโดน Open Race จากวัตเทิลนะครับและ Small Blind นั่งคิดอยู่สักพัก Small Blind เลือกที่จะคอนะครับผมก็คอเช่นกันครับจุดนี้คือต้องบอกอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติแบบเราอยู่บิ๊กไลน์เราอาจจะไม่ได้หมอบเยอะขนาดนั้นนะครับคือหลายๆคนอาจจะหมอบแบบไทเกินหมอบบิ๊กไลน์ด้วยแบบไพ่ที่แบบค่อนข้างดีบางครั้งก็อาจจะหมอบไม่ได้Small Blind เช็คนะครับผมเช็คนะครับควีน7คือไม่ได้มีอะไรรุนแล้วเราก็ต้องเช็คเคว้งทิ้งอยู่แล้วไพ่เซตนี้นะครับนี่เรามาดูเดวิดยานที่ตำแหน่งบัตเทิลเช็คนะครับผิดคาดกลายเป็นตอนนี้6ตกที่เทิร์นนะครับผมมี Open End ทันที Open End คือลุ้นสเตทบนสเตทล่างนะครับคือถ้าสมมติติด4เงี้ยเราเป็นสเตทใช่ไหมติด9เราก็เป็นสเตทนะครับเขาเรียกว่า Open End นะครับจุดนี้กลายเป็นว่าผมมีลุ้นขึ้นมาทันทีคือเรามีลุ้น3เวแล้วบอร์ดเป็นแบบ5 6 8ด้วยนะครับคือบอร์ดมันค่อนข้างเข้าทางบิ๊กไลน์นิดนึงก็แน่นอนครับเข้าทางบิ๊กไลน์อย่างนี้ก็ยัดครับrepresent หมดมี5 6หรือแบบ6 8อะไรอย่างเงี้ยครับเรา represent หมดครับ king 5ก็ได้ king 8 king 6ที่เราก็เช็คฟลอปเหมือนกันก็พยายาม represent เต็มที่ครับแล้วก็โดนเดวิดยานคอนะครับที่บัตเทิลเอาละทีนี้เราต้อง9ต้อง4หรือควีนละขอไพ่หน่อยคือถ้าเขามีคิงเขาอาจจะไม่เช็คฟลอปนะผมว่าแต่ว่าตอนนี้ควีนเราอาจจะยังกู๊ดอยู่ครับเอาเราเหลือประมาณ11เอานะครับถ้าเราไม่นับเขาติดฝัดได้นะเราประมาณ11เอา
ก็ภาวนาดูไพ่แล้วเป็น9หัวใจครับจุดนี้ทำให้ผมเป็นสเตทนะไม่รู้ว่าจะโดนฝัดหรือเปล่าแต่ซื้อติดสเตทแล้วนี่ครับเช็คครับหลอกไปทีคือใจจริงผมถ้าผมเบสแล้วผมโดนออินใส่นี่ตึงเหมือนกันนะคือแทนนี้ผมคิดดูว่าจะเบสน้อยแล้วก็เช็คนะครับคือเบสน้อยให้เขาเรสแล้วเราคอได้แล้วก็หรือจะเช็คคอก็ได้ครับคือจุดนี้เรามาดูเดวิดยานเล่นกันนะครับวิวว่าเป็น9หัวใจเดวิดยานนะครับเบสนะครับราคาเบามากผมคอง่ายนะครับเขาเปิด98มาเป็น2 แพรนะครับและผมตัวร่วมริเวอร์เป็น9ไงเขาเลยติด2 แพรแล้วผมติดสเตทนะครับก็เทคพอร์ตไปคือจริงๆอาจจะต้องควรเบสบล็อกก็ได้เหมือนกันเป็นอีกวิธีหนึ่งครับจบเบรกแรกไปก็ติดคอร์สไปรอบนึงครับเงินได้กินชิปมาแล้วก็ภาพรวมก็คือมีฮิตบ้างไม่ฮิตบ้างก็ผสมกันไปแต่ว่าชิปก็ขึ้นมา 300,000 ที่แรกเมื่อกี้ขึ้นไปเกือบ 400,000 ละเกือบแล้วแต่ว่าเสียแฮนด์ใหญ่แฮนด์หนึ่งครับเป็นแฮนด์ฟรีเบทพอตผมถือ 6-7 ซูเต้นในตำแหน่งบัตทอนโดนสวอปไลท์ฟรีเบทฟลอก89ก็พยายามจะซิมิบลัฟครับแต่ไม่ติดแล้วก็กิฟต์อัพริเวอร์โดยตอนนี้มีประมาณ 300,000 อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์บัลตี้ผมว่าต้องบิวสแต็กขึ้นหน่อยอยากมีสักแบบ 6-7 แสนไปตอนที่เขาบายบีบลายแบบเหลือแบบ10,000อะไรเงี้ยถ้าเรามี60บิ๊กไลน์ตอนนั้นสบายเลยเพราะว่าจะมีคนแบบสาดเอา10บิ๊กไลน์เอา15บิ๊กไลน์มาพุ่งไงเราต้องเก็บตรงนั้นให้ได้เยอะๆก็ทาร์เก็ตต่อไปคือจริงๆต้องหาชิปแหละผมพยายามจะเอาไพ่กว้างขึ้นไปเล่นกับคุณลุงเพราะว่าคุณลุงเขาเท่าที่เห็นเขาเล่นกับคนละคอมเขาจ่ายง่ายมากเราก็เลยแบบอยากติดแล้วก็ไปให้เขาจ่ายครับก็เลยถือว่าโต๊ะก็โอเคนะอยู่หลังเดวิดยานอีกภาพรวมถือว่าโต๊ะที่แรกมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่พอวนกลับมาวนไปวนมาแล้วแบบโรเทตเพลเยอร์กันจนโต๊ะตอนนี้เริ่มดีแล้วครับคิดว่าหาชิปได้ตอนนี้ความเทอร์โบเริ่มทำงานครับเพราะทุกคนมีชิปค่อนข้างช็อตครับยกเว้นผมนะผมมี50บิ๊กไลน์คนอื่นมี10-20บิ๊กไลน์ครับเพราะว่ามันเป็นสตรัคเจอร์ที่เร็วนะแต่ผมว่ากินไม่ได้เยอะแล้วเลยมีค่อนข้างดีฟหน่อยครับบัตทอนชิง all in ใส่ครับผมถึง A9 เขาอิน10บิ๊กไลน์นะเขาอาจจะอินด้วย A2 A3 A4 A5 หรือว่าแบบ King Suit King of Suit บางอย่างนะครับผมก็รีชอฟนะครับด้วย A9 แล้วผมเปิดโชว์ A ครับเขาโยน King 8 สุดเต้นนะซึ่งก็เขาไม่ผิดนะครับคือผมมี King 8 ที่บัตทอนผมก็แจมอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้ก็มาวัดดวงกันนะครับโดยที่ชิปเราเยอะกว่าล้อเปิดมาติด8โอ้โหสุดยอดเทิร์น6ครับริเวอร์เหลือ A9 กับ7นี่ไงริเวอร์7นะครับเราก็ติดรันเนอร์สเตทนะครับ4 5 6 7 8 9รู้ว่าโดนซะแล้วแฮนด์นี้เปิด8มาใบแรกตกใจเลยครับสำหรับ A9 ผมตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนิ่มๆอีก8คนบัลตี้จะเริ่มรันแหละพอมีบัลตี้รันแต่เขาคอสาดมากคนมีชิปอ่ะหมายความว่าเราจะโอเพนแจมได้กว้างกว่าหน่อยเพราะว่าคนเขาจะคอแบบคอรู้แบบ19ออฟอะไรอย่างเงี้ยจากบิ๊กไลน์เราแจม10บิ๊กไลน์อะไรเงี้ยหรือ12บิ๊กไลน์อะไรเงี้ยเราอาจจะแบบปกติเราอาจจะไม่แจมบางแฮนด์แต่มันต้องเปลี่ยนเป็นแจมแล้วเราเปลี่ยนเป็นอออินแทนที่ผมถือ A Jack of Suit นะครับแต่เริ่มช็อตแล้วแหละเพราะว่าบลายมันอัพเร็วมากครับแล้วเราไม่มีไพ่เล่นตั้งแต่ตอนนั้นถึงปัจจุบันนี้ครับเราก็มี 400,000 ยังไง 400,000 เท่าเดิมนะครับชิปประมาณ 400,000 นิดๆนะครับนี่เรามาดูกันเราถือ A Jack of นะครับ Open Race จาก Cut Off นะ 50,000 โอ้โหคือตอนนี้ถือว่าช็อตมาก 400,000 ตอนนี้กับตอนนั้นนะครับยังมี100 Big Buy นั่งแป๊บเดียวครับก็มาช็อตซะแล้วดีฟด้วยครับสมอลบายค่อนข้างดีฟมีล้านกว่าครับยังไงต่อครับคิดอยู่นานพอสมควรนะครับเขาเลือกที่จะหยิบชิปก้อนหนึ่งมาครับแล้วก็ทรีเบสใส่ผมนะ150,000
คือ 3x แต่จุดนี้คือผมมีไม่เยอะนะครับ ผมมี 10 นิดๆนะครับ 15 มิลลายโดยประมาณนะครับที่บิ๊กไลน์ได้คิดครับ คือโดน3 เบสมาแล้วคิดต่ออีกทีนี่ถือว่าไพ่บิ๊กไลน์ใหญ่มากนะครับบิ๊กไลน์เลือกที่จะหมอบนะครับกลับมาที่ผมนะ15บิ๊กไลน์ A Jack off เราก็ได้คิดนิดนึงคือคิดเพราะว่าเขาราคาแปลงไงนะปกติเขาจะจับรออินได้เลยนะคือแต่เมื่อกี้คือเราเห็นบิ๊กไลน์แล้วบิ๊กไลน์ค่อนข้างมีชิปพอสมควรนะเขาเลย3 เบสเฉยๆแล้วก็อินใส่ครับตามทรงของ snap call ครับเจอคู่คิงนะบอร์ดเรามี10ตกได้ครับ A ตกได้10ตกได้ A ตกได้10หรือ A River เป็น King นะครับก็เอานะครับฟรีแพ้คือแต่ A Jack 15บิ๊กไลน์ตายอยู่ในทรงอยู่แล้วตกเรียบร้อยด้วย A Jack มา17บิ๊กไลน์เราเปิดแล้วโดนฟรีเบส17อะมันหมดอาจจะต้องหมดเดี๋ยวเขาฟรีเบสแปลกๆมันเขามินฟรีเบสนะแปลว่าเขาอาจจะมีแบบ A5 หรืออาจจะแบบทรีเบสบัฟบางแฮนได้อะไรเงี้ยจริงๆหรือถ้าสมมติเราเจอคู่คิงเงี้ยเราก็อาจหรือคู่ควีนเงี้ยเราอาจจะไม่กลัวเท่าไหร่เพราะเรามี A แซงได้อะแล้วก็เขาอาจจะมีโฟด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เขาอาจจะถ้าทรีเบสมินเมื่อกี้อาจจะแปลกนิดนึงคืออาจจะไม่ค่อยเห็นก็ไม่ไพ่ใหญ่ไปเลยก็แบบไพ่ที่ทรีเบสโฟซึ่งเราก็คิดว่าเขาอาจจะมีทรีเบสโฟเยอะแต่เจอไพ่ใหญ่ครับเราเล่น 33% แต่ไม่ติดเสียดายก็อีเวนต์นี้ก็ยังไม่ได้อะไรอีกแล้วครับใกล้มาก31อะไปดีกว่าพรุ่งนี้เจอกันเมนอีเวนต์ครึ่งทางไอทีจะดับเบิลอีกทีหนึ่งคือเฮลตี้$60,000ต่อ1หัว